Kali ko ayun ay memang ngasi video je memang saya thumbnail jo video mani ko bro Daya Sharma wedding gi mai dressing lai bagi apai bro kanis ka tana ko lai ge na bro kanis ka mai lak pane bro da koi da du ka ngasi se koi basu kra sa ka du male ado bro da ko yau si che video na mori da kanis ki do ai ha pakke mem oi da kanis le re bro da le re kai be ta ka bro mi Bro, dan aja deh. He knows his job, man. Why are we doing what to do? I'm not telling him to stick to hearing Nah, saya foto klik macam tu. Thank you so much for coming. As I say, you know the tent as well. I don't know why it's not working. Sony dia kap tu je. Trading ni matang dah, pam dah, kau bro kata nama yang ni. Facebook jangan guna ini hari ini. Stok sana ni, semua di expand ni. Dan apa tu? Tianjin kan berapa? Tianjin ni ngomong, jangan guna MyPS hang mana? Jadi si trading na, mana kau foto kopi ni? Oh yang mana? Ada tu kau kira sana kamu tu lah. Kang dia juga dia kang dia. Memang, wali jom. Dah ada ya, dah kan iska mani mah. Bro, ini mah wali. Sini baca, kan dia tu apa? Spesial di mana baik. Sudah ada stok trader, stok market India na. Ya. Kopi ini sudah. Iban ni video ni number 1. Eh, nanti trend tu ada dah ada banyak yang ni. Ma'am, first round lor, second round ni abang tahu ni. Dah kan je pasal nungai tu ni tu ni. Cita-cita. Eh. Hꯧzik lôi cái đấy, xin em được sân cái đấy. Quay bro. Em houzik, sao itu lôi đấy, tôi có houzik, photo shoot cái tông này, sangat cerdas, sangat cerdas. Mirom dah, real lagi, dan em sebab aku fikir view lah ke em, yang. Dầu rẻ. Biasanya Louhongdure. Yang bukan sesuatu warna tu. Kategori cuma lagi. Jangan ada dah. As, sepuluh nanti no ada jadi.
สปูดที่นุ่งไงเร็วจำสปูดวันจัดเร็วจิมเบิลจีอินสปิเรชั่นน้ำยานี้จับตราชื่อเรื่องอะไรวะกูบอกก็ได้ยังแม่ผมชื่อโปรเดียนะเมจิกมันตรงนี้ไอ้ชิดะแม่เมจิกสู้ไอ้ที่ตัวฮับนะว่าไอ้กับปลาแกแต่แค่นั้นเหรอจังกันเนี่ยเป็นหรอโอ้กูเลยเก็บมันไปเลยอะไรนั่นไม่รู้น้ำมันบ้าสู้มาอย่างนี้น้ำไม่รู้น้ำเนี่ยมันต้องดูก่อนใช่ตั้งหนึ่งปีนึงใช่ยังไงก็ต้องมาดีกว่า นั่นชิคกับน้ำเจ้าจริงไหมดูก็ลูกโอเคป่ะน้ำเจ้าแต่ป้ามันคันตัวเนี่ยนะไอ้สมัยเขาเลยก็ดีนั่งเป็นตรงนี้นะลูกคิดว่าเขาเลยโปรแกรมไกด์ดีกว่าสมัยเขาเลยก็ดีเนี่ยนั่งอุดมมีนักขังมวยป่ะขังว่าสมัยนั้นเขาเล่นเกี่ยวกับนั่งป้าสิเด็กกินว่าป้ามันจะให้อยู่เตียงกี่ฮัจจ้าเตียงที่นี่กว่าแต่ที่เจ้านั่งเมื่อกลับสุดแล้วนี่ก็กลับสุดแล้วลูกนั่ง40ตัวสุดแล้วนั่นก็จุดขังกันเลยไอ้เนี่ยจุดขังกันเลยใกล้เดียวไอ้เนี่ยจุดขังกันเลยจ้ะนั่นจ้ะชิโก้เราเนี่ยรู้ก็นั่งกันโนกี้ละสโคปิโอมาติ้นโนกี้ละกี้อ่ะแกชิโต้เดินไปทุกตัวนะแกชิโต้เดินนั่งคนชาดิ้งบอลเอามาตั้งชี้ยาเดี๋ยวไอ้กันน้ำโตเดี๋ยวไอ้สโคปิโอมาอยู่สโคปิโอเชื่อมาเตะเชื่อมาเตะยังสังเราไอ้นั่งคนชิโต้องกาเกี่ยวกว่านะองกาเกี่ยวกว่าจ้ะสมัยทำเกี่ยวกว่าสมัยทำเกี่ยวกว่าเกมตัวไอ้สโคปิโอไอ้เนี่ยพวนนุ่งดาบสโคปิโอมายุ่งกว่าทุลักกันเนี่ยวะปุ๊บละทุลักจ้ะนั่งใส่ขันอยู่กว่าสมาร์ทขังโอ้โหนั่นเตี้ยกว่ามันจะหากับในก้อยอยขังมันเตี้ยนั่นจ้ะมาสั่งเลยช่วงเดียวเชื่อมันต้องจะประมาณมันหรอเยี่ยมเรื่องมันหรอเชื่อมันเนี่ยเตี้ยลากนี่ทั้งนั้นอะดูสิการ์ดแมนมันสเตนั่งการ์ดตัวเทียนละเกี่ยวกว่าอู้รู้ปะนั่งการ์ดตัวเทียนละเกี่ยวกับก้อยอยนุ่งขังเดียวกว่าจ้ะเชื่อมาทีดิพากันจมร้องจมร้องเดี๋ยวเราพักดีกว่าไอ้เกมตกดีมากตัวเลยเดี๋ยวเกมอะไรมานิ่งเด้อยังพัซโอ้มาเลยจะไม่พูดมาจะไม่พูดเลยเนี่ยสิเดียวหมดแม่จริงก็ตราอย่าดูเนี่ยไอ้บูรักมันอยู่นุ่มอ่ะโอ้น่าจริงกว่า아니 거야 돼. 에, 너 하이도 야 뭐. 너 아무튼 나 하이도 돼. 뭐 달라. 그럼 하이도. मैम हौजी म्यूजिक तो पुरा आंगा कुमने. आइने खाली ब tiền hạt rồi तो पुथोर को आने. लाइटिंग जाम फजे मनिंग. ए लाइट फंगो. लाइट फंगो रे. का फजला. 그놈 또 신네. 신네 남남 넘비로 거. 그리스도. 그놈 또 볼게요. 자. 다가 니스키 묵 떠라게.